ตกนะเฮ้ยโอ้โหได้ยินแล้วเมื่อกี้นี่ เป็นไงได้ยินนะตุ๊บมึงโดนอะไรขวาไปซ้ายตามเลยมีแบบนี้เอาไว้ได้ที่ไหนเอาไว้ได้ที่ไหนตกต้องตกพลิกตายนอนอยู่มันเอาไว้อยู่พูดมากเหรอเดี๋ยวตกเช็คบินเลยไว้ตกแค่อย่าถึงกับตรงไม้ลงไม่ได้มีดอย่าใช้เลยนะมึงห้ามกูไม่อยู่แล้ววันนี้มันเด็ดขาดเป็นไงเป็นกันวันนี้เพื่อนมาบ้านนะทำตัวไม่ดีเดี๋ยวเตะเมียให้เพื่อนดูมึงรอกูโอ้ไอ้นั่นเหรอขอทำไมนะเดี๋ยวนี้ทำไมนะทำไมเดี๋ยวนี้จะไล่เมียเดี๋ยวว่าทำไมนะคนอื่นมันสวยกว่าเมียแล้วนะเดี๋ยวนี้ไม่ชอบเลยนะกูยังไม่ได้เคลียร์แม่ค้าซาลาเปากูยังไม่ได้เคลียร์เลยทำไมพี่รักชอบคนเดียวจะไม่พอใช่ไหมเดี๋ยวซาลาเปาอีกคนใช่ไหมมึงว่าเหรอเป็นไงเป็นไงพวกที่สองอยู่เอาไว้ไม่ได้แล้วมึงอย่างนี้พอนิสัยเสียนะผู้ชายมันว่าเดี๋ยวว่านั่นแหละแทงเร็วเร็วสามัญจะมายาสาไถถ่ายเมียเพื่อนไม่ใช่เมียมึงกูก็ต้องโมโหดิว่าผมไม่ใจเย็นอยู่ว่าไอ้เพื่อนมันเข้าไปถึงนะกูรู้แล้วไปกูแล้วกูไม่ไว้กูยิงแม่งเลยยิงเมียยิงตัวตายเนี่ยว่ายิงตัวเองทำไมอ่ะเก็บช้ำน้ำใจกูอ่ะรักเมียมากรู้ไหมให้อยู่บ้านอย่างดีทำกับกูนี่ได้ยังไงไม่ได้แล้วแอบมีชู้แล้วทำไมหน้ามึงแดงไปแถบตัวแดงเหรอแดงนี่ก็ตัวเนี่ยตัวทีละข้างขวามาก่อนเดี๋ยวตาลามไปซ้ายเลยมึงรอแป๊บนึงวันนี้เด็ดขาดเลิกเป็นเลิกไปมึงคอยดูนะเอาเพื่อนวันนี้เพื่อนมาบ้านเดี๋ยวเตะเพื่อนให้เมียดูเตะเมียเตะเมียตอนแป๊บเดียวเจ็บเลยจริงเลยมันน่าน้อยเดี๋ยวมันหน้าไปสองมือกราบลงที่ตรงเนื้อตลกตลอดเลยเรื่องอะไรเนี่ยพี่สักดาเดี๋ยวอะไรตกเอามีเหตุผลบ้างหรือเปล่าฮะทำไมคุยให้รู้เรื่องก่อนแล้วพี่ล่ะมีเหตุผลหรือเปล่าครับดูสิเนี่ยมันน่าน้อยใจไหมเธอจะกลับมาบ้านสักทีนึงเฮ้ยคนมาไล่เมียออกจากบ้านจะทำบ้านเป็นโรงแรมอยู่กับนางเฉลยใช่ไหมเดี๋ยวง้างใช่ไหมล่ะใครก็บอกเถอะไล่สองตัวนั้นมันบอกนะ ไม่ต้องมาตบเกลื่อนเลยนะเอาเรื่องนู้นนี่มาอ้างเธอนั่นแหละอยู่บ้านคนเดียวไม่ชอบผัวไปทำศึกไปทำงานในเมืองหลวงกินเหล้าสูบบุหรี่มิดนำซ้ำหาผู้ชายไว้ในห้องนอนด้วยอยู่ไหนมันอยู่ไหนวะฮะ